สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กับผมพกคลิปหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นฝาขวดนะครับเป็นฝาขวดพลาสติกนะครับที่ไม่ได้ใช้งานแล้วทีนี้จะนำตัวฝาขวดนะครับซึ่งทิ้งกันเกินกาดนะครับจะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากฝาขวดพลาสติกครับผม